สวัสดีค่ะตาลซอมวิบนะคะวันนี้พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มารีวิวหูฟังกันนะคะแต่ว่าตาลมารีวิวจอยเกมนั่นเองโอ้ my god มีจอยเกมเข้าช่องตาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะเราได้รีวิวน้อง Nintendo Switch 2 ไปนะคะหลังจากนั้นก็คือ DM งานเกมนี่เข้ามาไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวแต่เห็นอย่างนี้ตาลไม่รับทุกอันนะคะทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งมากจริงๆจนตาลรู้สึกว่ามันต้องรีวิวจริงๆอะใช้เล่นได้หลายแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น PC Nintendo Switch รุ่นที่1รุ่นที่2 Android แล้วก็ iOS เนี่ยก็รองรับเช่นเดียวกันนะคะก็คือเทียบเท่าจอยของ Xbox เลยแหละนอกจากนั้นที่สำคัญนะคะทุกคนทัชชิ่งปุ่มกดฟินมากเอาว่าวันนี้นะคะตาลจะมารีวิวน้อง Flydigi Apex 5 ตัวนี้นะคะให้ทุกคนได้ดูกันว่าจอยเกมตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากขนาดไหนเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่อุปกรณ์ในกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่าเขามีอะไรมาให้บ้างกล่องก็ออกแบบมาได้เท่มากเลยนะคะว้าวเราก็เจอใบแนะนำตัวน้องก่อนเลยนะคะ Apex 5 อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มานะคะก็จะมีจอยเกมก่อนเลยนะคะซึ่งตัวของจอยเกมเนี่ยเขาจะไม่ได้มีปุ่มมาโครอีก2 ตัวให้ตรงนี้ตั้งแต่แรกนะคะเราจะต้องมาหยิบตรงนี้ชึบแบบนี้นั่นเองมีสายต่อแบบ USB-C มาให้กรณีที่เราอยากเล่นแบบเสียบสายนะคะหรือว่ากรณีที่เราอยากจะเชื่อมต่อแล้วก็เปลี่ยนภาพในหน้าจอของจอยอีกทีหนึ่งส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น USB สำหรับเชื่อมต่อแบบไร้สายนั่นเองค่ะในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะคะส่วนนี้ตันชอบมากเลยนะคะมันคือแผ่นเหล็กนะคะที่เราสามารถแกะสลักลายของตัวเองเนี่ยลงไปใส่ในจอยของเราได้นั่นเองค่ะโอเคค่ะต่อไปเรามาดูในเรื่องของตัวจอยกันบ้างเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นเดี๋ยวกดเปิดก่อนน่ารักเปล่าจอยตัวนี้เขาจะมีหน้าจออยู่ตรงนี้เลยนะคะซึ่งหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับไฟล์ PNG JPG นะคะแล้วก็ GIF ได้ด้วยเผื่อใครอยากเอาหน้าตัวเองใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนว่าเวลาที่เราต้องการที่จะแพร์จอยตัวนี้กับแพลตฟอร์มไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดบังคับนะคะแล้วก็ดูการปรับแต่งผ่านหน้าจอได้เลยนั่นเองและจุดตรงนี้นะคะก็คือจุดที่เขาให้แผ่นเหล็กเพิ่มเติมมาเมื่อกี้นะคะเราสามารถที่จะแกะสลักเป็นโลโก้หรือเป็นชื่อของตัวเองนะคะแล้วก็มาใส่ไว้ในจอยได้นะคะขอเจาะเรื่องของปุ่ม ABXY ตรงนี้ก่อนเลยนะคะตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นทัชชิ่งปุ่มแบบ Mega Tactile นะคะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับปุ่มของจอย Nintendo Switch ที่มันจะเป็นปุ่มที่กดไปแล้วมันอาจจะไม่ได้มีเสียงแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยปุ่มมันจะให้ทัชชิ่งที่มีความสุขกว่านั้นเยอะมากๆเลยนั่นเองสำหรับตัวอนาล็อกตรงนี้นะคะเขาเป็นระบบ Alloy Hall นะคะซึ่งเขาจะใช้แม่เหล็กนะคะในการจับตำแหน่งของตัวอนาล็อกนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ความแม่นยำมันจะสูงกว่าระบบปกติส่วนใครที่รู้สึกว่าอยากจะปรับแต่งความหนืดของอนาล็อกเนี้ยตัวนี้ทำได้นะทุกคนเขาจะให้ตัวปรับตรงนี้นะคะแล้วเราสามารถที่จะเอาตัวปรับเนี้ยไขความหนืดของอนาล็อกได้อีกทีหนึ่งส่วนข้างหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม select แล้วก็ปุ่ม start นั่นเองนะคะแล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นปุ่ม home ซึ่งเราจะใช้ปุ่ม home ตรงนี้ในการเชื่อมต่อแล้วก็ pairing จอยตัวนี้กับแพลตฟอร์มต่างๆด้วยค่ะสำหรับด้านบนของตัวจอยตัวนี้นะคะเขาจะมีปุ่ม SR ตรงนี้มาให้นะคะแล้วก็จะมีปุ่ม trigger นะคะเป็น trigger LR ด้วยความพิเศษของ trigger เขาเป็นระบบ Hall effect นั่นเองค่ะคือมันจะเป็นระบบคล้ายๆกับตัวอนาล็อกเลยก็คือใช้แม่เหล็กนะคะในการวัดตำแหน่งนะคะซึ่งมันจะมีความแม่นยำมากกว่าระบบเดิมนั่นเองความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือทริกเกอร์ตรงนี้เขามีระบบ Active Trigger ด้วยนะคะเวลาเราเล่นเกมแล้วเวลากดปุ่มยิงมันจะมีความหนืดตามเกมที่เราเล่นนะคะส่วนปุ่ม Shoulder ตรงนี้นะคะเขาเพิ่มมาให้นะคะตรงนี้เราสามารถที่จะมาโฮได้สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าปุ่มมาโฮเอาไว้ทำอะไรนะคะเผื่อเราต้องการที่จะแบบเซตคำสั่งที่เราใช้บ่อยๆเราก็สามารถที่จะเอามันมา adjust ในปุ่มตรงนี้ได้นั่นเองสมมติว่ากดปุ่มมาโค1 ครั้งแทนที่จะแบบยิงอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ให้มันยิงแล้วเปลี่ยนอาวุธอะไรอย่างเงี้ยได้เลยในปุ่มเดียวปุ่มมาโคนะคะมีมาให้ทั้งหมด6 ปุ่มเลยนะทุกคนโอ้ my god ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาอะไม่ได้ใส่อันนี้มาให้ตั้งแต่แรกนะใครที่ไม่ชอบก็อาจจะเอาออกนะคะส่วนใครที่ใช้บ่อยๆก็ใส่ไว้เลยสำหรับด้านหลังนะคะใครที่เป็นสายเล่นกับมือถือนะคะเขามีนี่มาให้ด้วยโฟนโฮลเดอร์นะคะเราสามารถที่จะติดตั้งบริเวณนี้ได้เลยแล้วก็สำหรับปุ่ม2 อันนี้นะคะจะเป็นปุ่มฟังก์ชันกับปุ่มเทอร์โบนะคะปุ่มเทอร์โบก็จะเป็นปุ่มที่ใช้คำสั่งเดิมนะคะซึ่งมันจะทำซ้ำๆเดิมซ้ำๆนั่นเองสมมติเวลาเรากดปุ่มยิงตัวนี้มันจะยิงซ้ำๆให้เรานะคะเราไม่ต้องกดปุ่มยิงบ่อยปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะคะทำหน้าที่เหมือนปุ่มฟังก์ชันบนคีย์บอร์ดเลยค่ะก็คือทำหน้าที่เป็นคีย์ลัดนั่นเองแต่ว่าตัวจอยเนี่ยเราสามารถปรับได้ผ่านจอทั้งหมดเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรูชาร์จแบบ USB-C นะคะสำหรับเชื่อมต่อนะคะจอยตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้3 ช่องทางนะคะก็คือเชื่อม
มต่อบลูทูธเชื่อมต่อตัว USB Wireless ตัวนี้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับสาย USB นั่นเองจอยตัวนี้นะคะใช้งานร่วมกับ Charging Dock 2 ตัวนี้ได้ด้วยซึ่งแท่นวางจอยตัวนี้นะคะเราก็จะสามารถปรับแต่งลายข้างหน้าได้ตามที่ชอบเช่นเดียวกันนะคะซึ่งการปรับทุกอย่างทั้งหมดนะคะเราสามารถปรับได้ที่ซอฟต์แวร์ FlyDigi Space Station 4 ค่ะสำหรับตัวจอยนะคะเขาจะมีกรอบใสๆตรงนี้นะคะซึ่งกรอบใสๆตรงนี้เราสามารถที่จะถอดออกได้นะคะเพื่อปรับแต่งทุกอย่างข้างในก่อนถอดนะคะเราก็จะต้องถอดตัวอนาล็อกแล้วก็ถอดตัวตรงนี้ออกมาก่อนด้านในนะคะอย่างที่ตาลบอกไปเลยว่าจอยตัวนี้เราสามารถที่จะปรับความหนืดของอนาล็อกได้วิธีนะคะก็ให้เราเอาตัวปรับตรงนี้นะคะไปไขตัวบริเวณนี้ค่ะปรับได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาตรงนี้ขวาก็ปรับนี้ได้เลยความเท่ของเขายังไม่หมดนะคะทุกคนเพราะว่าเราสามารถที่จะคอสตอมจอยตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเขามีแผ่นเหล็กตรงนี้มาให้ตรงนี้มันเป็นนี่อยู่ FlyDigi 2025แบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะทำการคอสตอมจอยตัวนี้นะคะให้เป็นของเราเขาจะให้แบบเข็มจิ้มซิมมาแบบนี้นะคะแล้วก็จะให้แผ่นอย่างเงี้ยมา A few moments later เฮ้ยเท่อะพอแกะเสร็จนะคะเราก็ใส่เข้าไปที่เดิมแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งภายในทั้งหลายนะคะถ้าเราเสร็จแล้วก็ใส่เลยกับที่เดิมอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างฟังก์ชันภายนอกทั้งหมดนะคะสำหรับ FlyDigi Apex 5 ตัวนี้ค่ะสำหรับฟังก์ชันเพิ่มเติมที่เขาให้มานะคะก็คือจอยตัวนี้เนี่ยมีไจโร6 Axis Motion Control แบบอิสระนะคะตรงนี้เราสามารถใช้ตัวไจโรตรงนี้เล่นเกมกับอะไรก็ได้เป็น Nintendo Switch 1 หรือ 2 อะไรเงี้ยตัวนี้แม่นยำมากนะคะเวลาเราเล่นแบบ Mario Kart เวลาเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยดีมากค่ะส่วนใครที่รู้สึกว่าไจโรยังไม่ถูกใจนะคะเราก็สามารถที่จะไปเซตติ้งได้ผ่านโปรแกรม FlyDigi Space Station 4 โอเคค่ะเนื่องจากว่าฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์หลายๆอย่างจอยตัวนี้มันเยอะมากเยอะจนตายไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันหมดภายในทีเดียวนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นการอธิบายให้เห็นภาพที่สุดนะคะโดยการใช้ซอฟต์แวร์ FlyDigi Space Station รุ่นที่ 4 นั่นเองตรงนี้เราจะสามารถแบบ mapping แล้วก็ปรับฟังก์ชันต่างๆได้อย่างละเอียดเลยนะคะผ่านโปรแกรมนี้โอเคเรามาดูเรื่องของการ adjust ทุกอย่างนะคะผ่านโปรแกรมกันก่อนเลยดีกว่าตอนนี้ตาลเสียบไว้2อย่างซึ่งก็คือตัวจอยนะคะกับ charging dock นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเราอยากจะปรับทุกอย่างให้มันแบบละเอียดที่สุดเราจะต้องใช้สายนะคะในการ connect กับคอมพิวเตอร์เท่านั้นเราไปดูเรื่องของการปรับจอยกันก่อนเลยเนี่ยถ้าทุกคนเข้ามาหน้านี้ใช่ปะเราสามารถที่จะปรับแต่งหน้าจอก่อนเลยก็ได้เราก็ไปที่นี่เลยค่ะทุกคน screen นะคะแล้วก็เขาจะมี preset ต่างๆนะคะให้เราเลือกเยอะมากแต่ว่าถ้าเราอยากแบบเอาหน้าตัวเองใส่ลงไปแล้วก็กดอัปโหลดตรงนี้นะคะแล้วก็เอารูปหน้าตัวเองใส่เข้าไปได้เลยนะคะทีนี้นะคะมันก็จะทำการอัปโหลดรูปของเรานะคะผ่านสายเข้าไปในจอยเรียบร้อยเลยว้ายรู้สึกเหมือนจอยนี้มันเป็นของเราแล้วจริงๆดูดินอกจากมีชื่อตาลแล้วมีหน้าตาลอยู่ในนี้ด้วยทุกคนอันนี้ก็เป็นภาพหน้าเพจ Facebook ของตาลเองนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะคะมาทำภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะทุกคนเผื่อใครมีแบบไฟล์กิฟต์ก็คือใส่ลงไปได้เลยนะคะแต่ว่าไม่มีถัดไปนะคะข้างๆกับปุ่มสกรีนตรงนี้นะคะเราจะเห็นคำว่า Adaptive Trigger เขามีรายชื่อเกมกับแพลตฟอร์มที่รองรับบอกเลยนะคะว่าอย่างอันเนี้ยเขารองรับเกมใน Steam นะคะแล้วก็เป็นรายชื่อตามนี้เลยจะมีพวกแบบ Cyberpunk Hitman Resident Evil Call of Duty เกมพวกเนี้ยเขาก็จะมีรูปแบบในการเล่นที่มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวเลื่อนให้ดูรายชื่อเกมคร่าวๆนะคะไหนใครชอบเกมอะไรกันมั่งส่วนใครที่ไม่ต้องการจะใช้นะคะก็กดปิดตรงนี้ไปเลย Adaptive Trigger ไม่เอาหน้าข้างๆตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ Common ของจอยตัวนี้นั่นเองนะคะก็จะเป็นเรื่องของพวกความสว่างของไฟนะคะปรับได้เลยตามความชอบนะคะส่วนข้างๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสั่นนั่นเองถ้าใครไม่ชอบให้จอยสั่นนะคะก็ปิดเลยนะคะแต่ตันชอบมากเนี่ยเพิ่มระดับเลยซึ่งตัวผลิตการสั่นนะคะทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยจะเป็นตุ้มเหล็กๆตรงนี้นะคะ2ข้างเดี๋ยวตันกดให้ดูปึ๊บเนี่ยเห็นปะทุกคนเห็นมันสั่นปะเห็นปะความพิเศษของระบบสั่นตัวนี้นะคะคือมันจะเป็นระบบ asymmetric impulse motor นะคะก็คือซ้ายขวาของมันมันจะสั่นไม่เท่ากันสมมุติว่าเราเดินในเกมเราเดินไปเตะถังแล้วถังมันอยู่ทางเอียงด้านซ้ายอะไรเงี้ยมันก็จะสั่นด้านซ้ายเยอะกว่าก็ถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เพิ่ม feeling ในการเล่นเกมได้เยอะมากหน้า common ก็ประมาณนี้นะคะต่อไปจะเป็นหน้าของปุ่มนั่นเองตรงนี้คือหน้าที่เราสามารถที่จะ mapping ปุ่มต่างๆได้นะคะที่ตันบอกว่าจอยตัวนี้มันสามารถมาโคได้ใช่ไหมทุกคนมันไม่ได้มาโคได้เฉพาะปุ่มที่เขาเอ็กซ์ตร้าขึ้นมานะแต่ปุ่มทั้งหมดนะคะที่มีในนี้สามารถมาโคได้ทั้งหมดเลยวิธีการง่ายมากเลยทุกคนสมมติว่าทุกคนอยากจะไปปรับ M2 ข้างหลังตรงนี้นะคะให้มันเป็นแบบรีโหลดกระสุนอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับไปที่ M2 ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ไปที่ตรงนี้แล้วสมมติว่าในคอมเรามันต้องกดตัว R เพื่อรีโหลดอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็ไปกดตัว R เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเรากด M2 มันก็จะไปโดนปุ่ม R ในคอมทันทีก็คือทุกปุ่มในนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น
เป็นปุ่มขึ้นปุ่มอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำเทอร์โบสามารถทำมาโครสามารถทำสเปเชียลได้หมดเลยนะละเอียดมากขี้โกงมากเลยเนาะถัดไปนะคะมาหน้าของจอยสติ๊กนะคะมันเป็นระบบ Alloy Hall นะคะเพราะฉะนั้นความละเอียดมันจะเยอะมากแต่ว่าใครที่รู้สึกว่าโซนมันน้อยก็คือเรื่องของเวลาที่เราแบบขยับนิดเดียวแล้วมันไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราผิดพลาดในการกดเราก็สามารถมาปรับระดับของเดซโซนผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะถ้าเป็นด้านซ้ายอย่างนี้นะคะแล้วเราก็มาปรับให้เดซโซนมันเยอะขึ้นนะคะเพื่อที่เราก็จะได้กดผิดพลาดได้ยากขึ้นจริงๆถ้าเราขี้เกียจเลือกแบบนี้เรามาเลือกเป็นแบบพรีเซตส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะเลือกได้นะว่าแบบ mapping to อะไรก็คือใช้กับอะไรสิ่งนี้ใช้เป็นจอยนะใช้เป็นคีย์บอร์ดนะใช้เป็นเมาส์ก็แบ่งตามประเภทได้เลยนะคะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะเราก็สามารถปรับแต่งได้สมมุติว่าใครเล่นเกม RPG ที่แบบต้องเดินวนเดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับที่ Circle ได้นะคะมันก็จะทำการแบบเดินตามทิศทางเป็นวงกลมแบบนี้ได้เลยนะคะส่วนใครที่เล่นเกมต่อสู้เยอะๆ Mortal Kombat เงี้ยเราก็ไปที่ Rectangle ตรงนี้ได้นะคะมันก็จะขยับทุกอย่างเป็นสี่เหลี่ยมต่อไปเป็นเรื่องของไจโรนะคะเราสามารถปรับไจโรเล่นใน PC ได้นะคะถ้าเรามีพวกเกมขับรถต่างๆเช่นพวก Need for Speed Heat อะไรแบบนี้นะคะเราก็สามารถปรับเล่นได้เช่นกันค่ะอันสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของ Trigger นะคะ Trigger คือปุ่มนี้ค่ะทุกคนเราสามารถที่จะปรับเป็นโหมดได้นะคะว่าความรู้สึกมันเป็นแบบอะไรนะคะมันก็จะเป็นความรู้สึกของเกมแข่งรถไหมหรือเป็นความรู้สึกของแบบแรงตอบสนองเวลาแบบยิงกระสุนไปจะเป็นแบบสไนเปอร์จะเป็น Trigger Lock Vibration นะคะเราสามารถที่จะเลือกให้มันตรงกับความต้องการของเราได้เลยปรับได้ทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคนเรียกได้ว่าสามารถ setting adjust ทุกอย่างได้แบบละเอียดมากนอกจากเรื่องที่มันสามารถปรับได้ละเอียดแล้วอย่างที่ตาลบอกไปเลยว่าปุ่มต่างๆของเขามันมี touching ที่เป็นแบบเป็น touching ที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องการตอบสนองเวลาที่เรากดลงไปการส่งสัญญาณของมันมันอยู่ถึง1,000 เฮิร์ตซ์เลยนะทุกคนเรียกได้ว่ามันจะผิดพลาดได้น้อยมากแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากๆนะคะสำหรับการ adjust ปุ่มต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นจอยที่โกงมากเลย นี่มันคือเบื้องหลังความสำเร็จของเกมเมอร์หรือเปล่านะใครที่เล่นเกมที่มันมีรายละเอียดท่าเยอะๆตัวนี้คือจอยเกมที่มันมีโปรแกรมการปรับรองรับแบบนี้เลยนะถ้าเราใช้จอย Nintendo ใช้จอย Xbox ธรรมดามันไม่สามารถที่จะแบบปรับได้ละเอียดขนาดนี้นะคะสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะคะตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 1,500 มิลลิแอมป์แล้วก็เป็นแบตเตอรี่แบบ High Capacity แบตเตอรี่นะคะซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพดีมากแล้วก็มีความทนทานสูงค่ะสำหรับการปรับแต่งจอยจะเป็นประมาณนี้นะคะต่อไปเราไปดูเรื่องของ Dock Charge ตรงนี้กันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่ามันก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เหมือนกันนี่เลยทุกคนเข้าไปที่ Controller Charging Dock ตรงนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถที่จะปรับแต่งได้หลายอย่างเลยพวก Light Mode ของมันนะคะก็เราสามารถที่จะเลือกแบบได้ว่าให้มันเป็นแบบนี้นะคะปรับระดับความเข้มแสงตรงนี้นะคะก็เป็นพวกออปชันต่างๆนะคะเช่นแบบทำให้จอยมันเข้า Sleep Mode เลยไหมเวลาที่เราแบบเข้าแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็เข้า Sleep Mode ให้เลยจะได้ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็เซฟการทำงานของเครื่องด้วยนะคะ Lighting Sync นะคะตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะทำให้สี Lighting ของจอยนะคะกับ Lighting ของตัวชาร์จเนี่ยมันซิงก์กันได้ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะอัปโหลดอาร์ตของเราลงไปได้ด้วยนะคะจริงๆมันคล้ายๆกับจอยเราสามารถที่จะอัปโหลดภาพลงไปได้แต่ว่าพอเราอัปโหลดภาพลงไปแล้วมันจะไม่ใช่ขึ้นภาพมาทั้งหมดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าการแสดงผลของมันมันเป็นจุดๆแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอัปโหลดรูปอะไรลงไปนะคะเราไปที่ Custom ตรงนี้นะคะมันก็จะได้แค่โทนสีค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนมาเลือกเป็น preset ข้างล่างดีกว่าและนี่นะคะก็จะเป็นรีวิวทั้งหมดสำหรับ Flydigi Apex 5 ตัวนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมันโคตรละเอียดเขามีความละเอียดอ่อนแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะมากแล้วที่สำคัญตารู้สึกว่ามันเป็นจอยที่ touching ดีที่สุดเท่าที่ตาเคยใช้เลยเอาจริงๆคือมันเพิ่มอรรถรสในการเล่นได้เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบการสั่นทิศทางต่างๆเขาใส่ใจละเอียดเล็กๆน้อยๆได้เยอะมากจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราสามารถ adjust ทุกอย่างได้ละเอียดมากมีปุ่มให้เราเลือกใช้ได้เยอะมากๆแล้วเขาก็ยังไม่ลืมที่จะดีไซน์ทุกอย่างให้มันออกมาสวยงามนะคะเป็นจอยที่คะแนนเต็ม10ไปเลยเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Flydigi Apex 5 ตัวนี้นะคะน้องตัวนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 4,590 บาทมีรับประกันให้ด้วย1 ปีนะคะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวตันจะทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยเลยค่ะจอยเกม Touching ดีๆแบบนี้นะคะระบบที่ดีมีฟีเจอร์ที่ดีฟังก์ชันจัดเต็มและยังสามารถแมปทุกอย่างได้อย่างละเอียดง่ายดายแบบนี้นะคะต้อง Flydigi Apex 5 ตัวนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ตันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปของตันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นเกมต่อก่อนนะคะบ๊ายบาย